พอดแคสต์เอพิโซดนะครับเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้อีกครั้งหนึ่ง The Last Lecture หนังสือเล่มนี้สร้างแรงบันดาลใจมาแก่ผู้คนนับล้านนะครับจากคุณแรนดี้พาวช์เป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในช่วงใกล้ถึงวันสุดท้ายของชีวิตเขาเลยปรารถนาถึงสิ่งหนึ่งครับเขาอยากส่งแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกด้วยการกล่าวปาฐกถาในห้องเรียนครั้งสุดท้ายนั่นคือที่มาของ The Last Lecture ครับผมมีโอกาสได้ทำพอดแคสต์ที่เป็นเฉพาะเสียงไว้ในพาร์ทก่อนส่วนในพาร์ทนี้จริงๆแล้วยังมีบทเรียนถึง25ข้อที่เราสามารถเอามาเรียนรู้แล้วมาปรับใช้กับชีวิตได้มาดูกันว่าเหตุผลในการมีชีวิตอยู่คืออะไรแล้วสิ่งเหล่านี้บทเรียนที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้จะทำให้ท่านเข้าใจถึงเหตุผลนั้นมากขึ้นครับเรามาเริ่มแบบนี้กันครับทั้ง25ข้อนี้ผมจะค่อยๆพาคุณผู้ฟังเดินทางแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันเริ่มที่ข้อที่1นี่จะเป็นปรัชญาชีวิตของคุณแรนดี้พาวส์ในช่วงใกล้จะถึงวันสุดท้ายเขาส่งต่อข้อแรก We cannot change the cards we are dealt just how we play the hand คุณไม่สามารถเลือกไพ่ที่จั่วมาในตอนแรกได้แต่ท่านเลือกได้ว่าจะเล่นไพ่ที่มีอยู่ได้อย่างไรคำว่าไพ่ในที่นี้ครับหากเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันเป็นส่วนสำคัญมากๆในชีวิตสิ่งนั้นคือโชคครับในตอนที่เราเกิดมาวันแรกโชคชะตาของแต่ละคนไม่เท่ากันในภาษาบ้านเราก็อาจจะเรียกว่าวาสนาใช่ไหมครับสิ่งนี้คุณเลือกไม่ได้เลยพันธุกรรมกรรมพันธุ์ประเทศที่คุณเกิดสถานที่ที่คุณอยู่ในช่วงแรกเริ่มคุณเริ่มไม่ได้คุณเลือกไม่ได้ครับซึ่งมันเปรียบเสมือนไพ่ที่ใครก็ไม่รู้ส่งมาให้คุณแล้วคุณก็ไม่ได้เลือกด้วยคุณมีหน้าที่เดียวครับทำยังไงก็ได้เล่นไพ่ในมือให้ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องสนใจเลยว่าไพ่นั้นจะดีเท่าคนอื่นหรือไม่สนใจแค่อย่างเดียวครับคุณจะทำอย่างไรได้บ้างให้ไพ่เหล่านั้นดีสำหรับคุณนี่คือข้อแรกซึ่งมันสำคัญมากครับคุณผู้ฟังในชีวิตประจำวันของเราครับเราไม่รู้เลยว่าบางสถานการณ์อยู่ดีๆมันก็มาบางเหตุการณ์บางโอกาสอยู่ดีๆก็เข้ามาหรือบางปัญหาอยู่ดีๆก็มาทำให้เราสูญเสียบางสิ่งบางอย่างแต่คุณเลือกได้ว่าคุณจะตอบสนองอย่างไรสำหรับคุณแรนดี้พาวส์นะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเขาเข้าใจชีวิตพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมนุษย์กำลังเข้าใกล้ถึงความตายมนุษย์จะมองเห็นถึงความสวยงามของการมีชีวิตมากขึ้นครับนี่จะเป็นข้อที่สำคัญมากผมเลยได้บทสรุปมาแบบนี้ครับอย่าเพิ่งน้อยใจในโชควาสนาของตัวเองเพราะจริงๆแล้วบางทีการไม่ได้มีต้นทุนมาตั้งแต่แรกเริ่มมันอาจจะดีก็ได้คุณผู้ฟังลองคิดดูว่าคนคนหนึ่งสามารถประสบความสำเร็จได้ทั้งที่ตัวเขาไม่ได้มีฐานะไม่ได้มีวาสนาอะไรคนแบบนั้นเวลาเขาประสบความสำเร็จเขาเท่มากนะครับเพราะเขาสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเองดังนั้นบางทีการมีต้นทุนที่น้อยอาจจะดีก็ได้อยู่ที่ว่าเราต่างหากจะใช้มันอย่างไรนี่คือปรัชญาชีวิตข้อที่1ข้อที่2ที่เราจะมาพูดถึงกัน When you do the right thing good stuff has a way of happening แปลได้แบบนี้ครับเมื่อท่านทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นตามมาเสมอครับในชีวิตของเราจะมีอยู่ทางเลือกใหญ่ๆระหว่างการทำสิ่งที่เป็นคนสำคัญกับการทำสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญหากคุณอยากเป็นคนสำคัญบางครั้งคุณอาจต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดกับคุณธรรมเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์มาแต่ถ้าคุณเลือกทำในสิ่งที่สำคัญคุณอาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างแต่สิ่งที่คุณได้รับก็คือคุณได้ทำสิ่งที่ถูกต้องครับสำหรับคุณแรนดี้พาวส์นะครับเขาบอกเลยว่าในการมีชีวิตแล้วถ้าหากท่านอยากจะสร้างชีวิตที่มีความหมายจงทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอครับอย่าสูญเสียคุณธรรมเพียงเพราะว่ามีผลประโยชน์ที่มันล่อตาล่อใจหรือมันดูหอมหวานมากเลยคนส่วนใหญ่ติดกับดักนี้เวลาเขาเจอสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขเลยเขากลับหลงลืมไปว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้พวกเขาเจอความทุกข์หรือสูญเสียคุณธรรมของตัวเองในภายหลังดังนั้นกฎของโลกนี้ศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเองเมื่อคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือทำสิ่งที่มีคุณค่าสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นตามมาเสมอครับถ้าเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือทุกอย่างมันมีเรื่องของเวรกรรมมีเรื่องของปัจจัยแล้วก็เหตุและผลเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอนี่คือกฎของโลกใบนี้นี่คือปรัชญาข้อที่2ครับข้อที่3 Brick walls are there for a reason to show how badly we want something ข้อนี้ผมชอบมากหากกำแพงเปรียบเสมือนอุปสรรคในชีวิตกำแพงที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อขัดขวางท่าน
แต่มันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบว่าท่านต้องการสิ่งที่อยู่หลังกำแพงจริงๆหรือไม่ข้อนี้ลึกซึ้งมากนะครับคุณผู้ฟังจริงๆแล้วชีวิตเรามันหลีกเลี่ยงอุปสรรคไม่ได้จริงไหมครับบางอุปสรรคมันเป็นกำแพงที่มันใหญ่มากแล้วคุณก็ไม่รู้จะปีนข้ามไปอย่างไรด้วยแต่ขอให้พึงระลึกไว้แบบนี้ครับทุกๆครั้งที่คุณผ่านกำแพงนั้นมาได้อย่างแรกเลยคุณเก่งขึ้น2คุณฉลาดขึ้นและ3คุณเข้าใจเหตุผลในการมีชีวิตมากขึ้นลองคิดดูนะครับว่าถ้าชีวิตนี้ไม่มีอุปสรรคเลยคุณหวังอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จไปเสียหมดมันไม่น่าเบื่อหรอครับชีวิตมันแทบจะไม่มีความหมายเลยจริงไหมครับดังนั้นจริงๆแล้วกำแพงหรืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้ายคุณครับเขาฆ่าคุณไม่ตายแน่ๆอยู่ที่ว่าคุณต่างหากจะข้ามมันหรือเปล่าเขามีไว้เพื่อที่จะทดสอบว่าคุณต้องการความสำเร็จที่อยู่อีกฟากหนึ่งขนาดไหนคำถามก็คือเวลาคุณผู้ฟังเจออุปสรรคหรือเจอกำแพงใหญ่ๆคุณยอมแพ้หรือเปล่าถ้าคุณยอมแพ้ก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้อยากได้ความสำเร็จที่มันอยู่หลังกำแพงนั้นจริงๆก็ได้เพราะถ้าคุณอยากได้มันจริงๆคุณจะหาทางข้ามมันไปได้เองข้อต่อไปนะครับปรัชญาข้อที่4 if you have a question then find the answer หากท่านสงสัยในเรื่องอะไรโปรดหาคำตอบอย่าปล่อยให้ความสงสัยนั้นเป็นเพียงคำถามที่ไม่ได้รับการเปิดให้กระจ่างอันนี้จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนวัยเด็กของพวกเราได้เยอะมากๆครับผมเชื่อว่าวัยเด็กของตัวคุณผู้ฟังรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับเรามีอะไรหลายอย่างมากที่สงสัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎเกณฑ์หรือบรรทัดฐานทางสังคมซึ่งเราสงสัยหลายเรื่องมากแต่เราไม่ได้หาคำตอบหรือเราไม่ได้แม้แต่จะไปถามคนที่รู้ด้วยซ้ำกลับกลายเป็นว่าเจ้าความสงสัยนั้นมันกลายเป็นความเชื่อที่ว่าเพราะคนส่วนใหญ่ทำแบบนั้นเพราะคนส่วนใหญ่ทำแบบนี้เราก็ควรที่จะทำตามซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนสำเร็จบนโลกนี้เป็นคนส่วนน้อยครับถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณก็จะต้องทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำนั่นเองทำตามคนส่วนน้อยเท่านั้นเลยครับซึ่งเจ้าการหาคำตอบที่คุณสงสัยมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณควรจะมีชีวิตแบบไหนคุณควรจะหาคำตอบอย่างไรเพื่อที่จะให้ค้นพบเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ดังนั้นหากคุณสงสัยในเรื่องอะไรหาคำตอบครับวงเล็บด้วยตัวเองทุกอย่างคุณหาคำตอบได้หนังสือพอดแคสต์ดีๆคนที่คุณคบหาที่เป็นคนที่สามารถให้ความรู้กับคุณได้ไปหาคำตอบครับอย่าปล่อยให้ความสงสัยเป็นแค่ความสงสัยเช่นทำไมชีวิตนี้ไม่ประสบความสำเร็จสักทีอันนี้จะเป็นความสงสัยคลาสสิกที่ผมมักจะได้ยินบ่อยๆอันนี้ก็เป็นความสงสัยนะครับลองหาคำตอบสิทำไมเราถึงยังไม่ประสบความสำเร็จทำไมเราถึงยังไม่รวยเป็นเพราะงานที่เราทำมันไม่ดีหรือเปล่าทีนี้ถามต่อแล้วทำไมงานที่เราทำถึงให้ผลตอบแทนน้อยเป็นเพราะที่ทำงานไม่ดีหรือเราต่างหากที่ศักยภาพไม่ถึงคำถามที่3มาแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นถ้าที่ทำงานไม่ดีจริงๆงั้นในที่ทำงานนี้มีคนที่ได้เงินเยอะกว่าเราหรือเปล่ามีถ้าอย่างนั้นคำตอบมันน่าจะเป็นอย่างหลังที่ว่าเราศักยภาพไม่ถึงถามต่อครับแล้วทำไมศักยภาพของเรามันยังไม่ถึงเพราะเราเกิดมาไม่เก่งหรือเปล่าหรือเพราะเรายังไม่ได้พัฒนาตัวเองมากพอผมเริ่มได้คำตอบแล้วครับจากตอนแรกที่ถามว่าทำไมชีวิตนี้ไม่ประสบความสำเร็จเสียทีสุดท้ายคำตอบก็คือยังไม่ได้พัฒนาตัวเองเห็นไหมครับคุณผู้ฟังการตั้งคำถามที่ดีและคุณค่อยๆหาคำตอบไปเรื่อยๆมันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณควรจะเดินไปในทิศทางไหนและมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคนมานับไม่ถ้วนแล้วครับเจ้าการตั้งคำถามที่ดีและการหาคำตอบไปเรื่อยๆลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าท่านมีคำถามที่สงสัยในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรจงหาคำตอบปรัชญาข้อที่5 get the fundamentals down otherwise the fancy stuff is not going to work ข้อนี้จะแปลได้แบบนี้นะครับไม่ว่าจะทำอะไรจงจริงจังสิ่งที่มันหวือหวาสิ่งที่มันเป็นตามกระแสสังคมมันมักจะไม่ค่อยได้ผลในข้อนี้ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือหากต้องการอะไรจงทำงานหนักจงมีวินัยอย่าหวังที่จะประสบความสำเร็จเร็วหรืออย่าหวังที่จะหาทางลัดในการได้ผลลัพธ์มามันไม่ยั่งยืนเท่านั้นเลยครับถ้าหากพูดถึงเรื่องความสำเร็จนะครับเพราะช่อง The Library เองเราก็พูดถึงเรื่องนี้กันบ่อยในโลกสมัยใหม่เราเห็นความสำเร็จเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียเพียบไปหมดเลยมันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า survivorship bias ครับทำให้เราหลงคิดไปว่าคนคนนั้นประสบความสำเร็จคนนู้นก็สำเร็จคนนี้ก็สำเร็จเราจะต้องสำเร็จบ้างสิแต่ความเป็นจริงก็คือในโซเชียลมีเดีย
ถ้าคุณล้มเหลวคุณคงไม่เอาภาพความล้มเหลวมาอวดจริงไหมครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ควรตระหนักว่าความสำเร็จมันต้องค่อยๆใช้เวลามันต้องค่อยๆเกิดกระบวนการพัฒนาเรื่อยๆไม่มีทางที่ความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมในชีวิตจะเกิดขึ้นภายในชั่วข้ามวันไม่มีทางครับอย่าหาวิธีรวยทางลัดอย่าหาวิธีประสบความสำเร็จทางลัดเด็ดขาดมันต้องค่อยๆทำครับสำหรับข้อนี้ปรัชญาข้อต่อไปข้อนี้จะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเลย No matter how bad things are you can always make the thing worse or better ไม่สำคัญว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมันจะแย่ขนาดไหนแต่ท่านเองนั่นแหละสามารถทำให้ปัญหาที่มีอยู่แย่กว่าเดิมได้หรือจะดีกว่าเดิมก็ได้ดังนั้นปัญหาจะเป็นปัญหาจริงๆก็ต่อเมื่อคนคนหนึ่งไม่แก้ไขมันและทำให้มันแย่ลงซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นครับตัวเราเองปัญหาในชีวิตลองดูดีๆนะครับวิธีการตอบสนองของเราเนี่ยแหละคือตัวกำหนดผลลัพธ์เลยว่าปัญหานั้นจะกลายเป็นโอกาสหรือจะกลายเป็นอุปสรรคมันเท่านั้นเลยครับในเรื่องของความสำเร็จก็เช่นกันผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคนหลายกลุ่มนะครับผมจะแบ่งแยกแบบนี้แล้วกันอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมกลุ่มคนรวยที่ความคิดกลุ่มคนจนคือจนที่ความคิดหากคุณเอาเรื่องราวเรื่องหนึ่งไปพูดคุยกับพวกเขากลุ่มคนรวยเวลาเขาพูดคุยไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเขาจะเริ่มพูดถึงโอกาสและการสร้างคุณค่าบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้าคุณไปคุยกับคนที่มีความคิดจนเมื่อคุณพูดคุยกับพวกเขาไปสักพักหนึ่งเขาจะเริ่มพูดถึงปัญหาเขาจะเริ่มพูดถึงการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลที่3หรือบุคคลอื่นๆมันทำให้ผมเห็นความแตกต่างระหว่างความคิดของคนทั้ง2กลุ่มครับคุณผู้ฟังมันเป็นภาพสะท้อนที่ดีมากๆที่ว่าทำไมคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มีความคิดยากจนมักจะเปลี่ยนให้ปัญหากลายเป็นหายนะหรือวิกฤตไม่ใช่ตัวปัญหาเองครับแต่เป็นเพราะความคิดของเขาแต่กลุ่มคนรวยเวลาเขาเจอปัญหาสักพักหนึ่งเขาเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสอีกแล้วสักพักหนึ่งเขาแก้ปัญหานั้นได้และเขาก็เก่งขึ้นอีกแล้วเห็นไหมครับความคิดทั้งนั้นเลยความคิดกำหนดชีวิตของเราเจ้าสิ่งที่จับต้องไม่ได้เนี่ยแหละครับมันมีอิทธิพลมหาศาลดังนั้นปัญหาในชีวิตจะเป็นปัญหาจริงๆก็ต่อเมื่อท่านเองนั่นแหละครับตอบสนองอย่างไรปรัชญาข้อต่อไปครับ Time is all you have you may find one day that you have less than you think เวลาคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมีและเมื่อถึงวันหนึ่งท่านจะเริ่มรู้สึกว่าเจ้าสิ่งนี้ทำไมมันช่างมีน้อยนิดเหลือเกินเวลาครับคุณผู้ฟังในฐานะคำกล่าวของคุณแรนดี้เพาส์นะครับศาสตราจารย์ท่านนี้เขาบอกเลยว่าในวันที่เขาใกล้จะสิ้นใจแล้วเขารู้สึกเลยว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกขาดแคลนเวลาเลยจนกระทั่งถึงวันที่เขาจะเหลือเวลาน้อยนิดเต็มทีเขารู้สึกอย่างลึกซึ้งเลยว่าการรู้สึกมีเวลาไม่พอมันเจ็บปวดขนาดไหนและเมื่อถึงวันหนึ่งคุณผู้ฟังอาจจะเจอความรู้สึกแบบนั้นนะครับคุณรู้สึกว่าเวลาชีวิตทำไมมันมีน้อยเหลือเกินคุณอาจจะยังไม่ได้ทำสิ่งที่คุณปรารถนาแต่คุณก็ผัดผ่อนผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลลัพธ์เสียทีสุดท้ายคุณก็เสียใจกับสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำนี่คือความเจ็บปวดสูงสุดของมนุษย์นะครับผมเคยได้ทำพอดแคสต์ถึงหนังสือเล่มนี้อยู่5สิ่งที่คนเสียใจมากที่สุดในช่วงบั้นปลายของชีวิตข้อนี้สำคัญมากครับคุณผู้ฟังหากเวลาเป็นทรัพยากรนะครับมันก็เป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดแล้วไม่มีทางที่เราจะหาเพิ่มได้เลยดังนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับถ้าใช้ปรัชญาหนึ่งก็คือปรัชญาสโตอิกจงพึงระลึกไว้ว่าท่านอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ในเร็ววันดังนั้นจงเป็นคนดีจงให้ความรู้สึกดีๆกับผู้อื่นเพราะท่านอาจจะไม่ได้อยู่เร็วๆนี้แล้วเท่านั้นเลยครับรักษาเวลาของตัวเองให้ดีปรัชญาข้อที่8 give the gift of knowledge not stuffข้อนี้ผมชอบมากการให้ที่ดีที่สุดคือการให้การศึกษาครับไม่ใช่สิ่งของทุกท่านเชื่อไหมครับการให้การศึกษามันเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากเท่าที่เราจะให้คนคนหนึ่งได้ผมจะเปรียบเทียบแบบนี้นะครับสมมติมีคนคนหนึ่งอยากตกปลาแล้วคุณก็เห็นใจเขาคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาปลาให้เขาหรือจะสอนให้เขารู้จักวิธีการตกปลาหากคุณเลือกทางเลือกแรกคนคนนั้นจะได้ปลาไปกินสมใจอยากหายอยากอิ่มท้องเลยแต่อีกไม่นานเขาก็จะมายืนอยู่ที่เดิมแล้วก็บอกว่าหิวตกปลาไม่เป็นขอปลาหน่อยนี่คือทางเลือกที่1แต่ถ้าเป็นทางเลือกที่
คุณอาจจะต้องลงทุนลงแรงลงเวลาสักหน่อยสอนเขาตกปลานี่มานี่วิธีใช้เบ็ดมันต้องโยนไปแบบนี้จะต้องใช้เหยื่อแบบนี้เวลาตกปลามาได้ต้องเอามาขอดเกล็ดต้องเอามาทอดลงกระทะอะไรต่างๆนานาคุณอาจจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งเลยครับแต่คนคนนั้นจะตกปลาหากินเป็นไปทั้งชีวิตครับนี่คือคุณค่าของการให้การศึกษาคุณกำลังให้วิธีการตกปลากับคนคนหนึ่งและเขาจะไม่เจอเรื่องเดือดร้อนอีกเลยเพราะเขามีความรู้และการที่เขาเอาชีวิตรอดมีความสำเร็จจากความรู้นั้นได้ก็เป็นเพราะคุณนั่นเองที่ให้การศึกษากับเขาดังนั้นการให้ที่ดีที่สุดยั่งยืนที่สุดและมีความหมายมากที่สุดคือการให้ความรู้การให้การศึกษาให้วิธีการตกปลาแก่เขานั่นเองวันหนึ่งคุณผู้ฟังก็จะมีผู้ตามบางท่านก็จะมีลูกสอนให้ลูกหรือคนที่ตามท่านรู้วิธีตกปลาครับอย่าเอาปลาให้เขาและเขาจะซาบซึ้งบุญคุณนั้นไปทั้งชีวิตจงให้การศึกษานั่นเองปรัชญาข้อที่9ครับ The best gift an educator can give is to get somebody to be self-reflective การให้ของขวัญทางด้านการศึกษาที่ดีที่สุดจะเชื่อมโยงกับข้อที่แล้วนะครับคือการที่ทำให้คนคนนั้นได้กลับมาทบทวนตัวเองเขาเรียกว่า reflect ตัวเองครับยกตัวอย่างเช่นมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการโค้ชครับคุณผู้ฟังการโค้ชเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นการให้การศึกษานะครับแต่ไม่ได้บอกว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไม่ใช่ครับแต่การโค้ชในที่นี้มักจะเป็นการตั้งคำถามเช่นสมมติคุณผู้ฟังเจอปัญหาชีวิตแล้วก็ไม่รู้จะแก้อย่างไรเลยแล้วคุณก็มาถามผมถ้าให้ผมพูดตรงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะแก้ปัญหาให้คุณอย่างไรแต่ผมจะมอบของขวัญชิ้นหนึ่งคือการให้คุณได้กลับมาทบทวนตัวเองทำไมปัญหานี้มันถึงเกิดขึ้นคุณว่ามันเป็นเพราะอะไรที่ตัวคุณมีส่วนร่วมกับปัญหานี้ถ้าอย่างนั้นหากปัญหานี้มันเกิดขึ้นจริงๆแสดงว่าคุณอาจจะมีบางอย่างที่ต้องรีบแก้ไขในนิสัยของคุณแล้วคุณคิดว่านิสัยที่คุณอยากจะสร้างเพื่อที่จะจัดการกับปัญหานี้ตัวตนคนนั้นต้องเป็นแบบไหนอันนี้คือการโค้ชครับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่สำคัญมากและเปลี่ยนแปลงชีวิตคนมานับไม่ถ้วนครับเจ้าการตั้งคำถามการทำให้คนคนนั้นได้กลับมาทบทวนตัวเองแล้วค้นพบการกระทำที่ตัวเองอยากทำจริงๆมันจะเป็นการให้ที่มีคุณค่ามากครับนี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการให้การศึกษาย้อนกลับไปอีกบริบทที่แล้วนะครับคุณมีลูกหรือคุณอยากจะให้ความรู้กับใครสักคนบางครั้งคุณอาจไม่จำเป็นต้องให้คำแนะนำอะไรเขาเลยแต่คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้เวลาเขาฟังเขาแล้วก็ตั้งคำถามให้เขาได้ค้นพบว่าสิ่งที่เขาต้องการต้องทำและต้องเป็นจริงๆคืออะไรและนั่นจะเป็นการให้ที่มีความหมายมากกับคุณผู้ฟังนี่คือปรัชญาข้อที่9นะครับจากคุณแรนดี้เพาส์ปรัชญาข้อต่อไปครับ luck is where preparation meets opportunity โชคดีนะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการเตรียมตัวที่ดีมาพบเข้ากับโอกาสครับสมมุตินะครับหากคุณมีโอกาสเข้ามาในชีวิตแต่คุณไม่เคยเตรียมตัวเลยคุณไม่มีศักยภาพมากพอที่จะทำงานกับโอกาสนั้นถามว่าคุณจะรับโอกาสนั้นไว้ได้หรือไม่ก็ไม่ใช่ไหมครับทีนี้โอกาสนั้นมันก็ผ่านไปแล้วคุณก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตนี้คุณไม่โชคดีเลยมันก็เท่านั้นเองครับโชคคือช่วงเวลาที่โอกาสและก็การเตรียมตัวที่ดีพร้อมมาประจบกันข้อนี้สำคัญมากอยากให้ระลึกไว้นะครับในประเทศไทยบ้านเราจะมีคำหนึ่งที่เรียกกันว่าแต่งตัวให้พร้อมครับแต่งตัวให้พร้อมในที่นี้มักจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับเมื่อมีโอกาสเข้ามาผู้บริหารให้งานสำคัญมาให้จงแต่งตัวให้พร้อมบางที่อาจจะต้องมีวุฒิอาจจะต้องมีทักษะอาจจะต้องมีเกียรติบัตรบางอย่างมีทักษะบางอย่างที่สำคัญและถ้าคุณมีนั่นแหละครับคือการที่คุณแต่งตัวพร้อมเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าคุณแต่งตัวไม่พร้อมนะครับไม่ว่าโอกาสมันจะดีขนาดไหนคุณก็รับไว้ไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับความสำเร็จสมมุตินะครับว่าสมมติคนทั้งโลกนี้ตั้งความสำเร็จเป็นเรื่องของความมั่งคั่งทางด้านการเงินนะครับสมมติหากความมั่งคั่งทางด้านการเงินคือโอกาสที่ไม่รู้จะเข้ามาเมื่อใดสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมให้พร้อมเลยคือวุฒิภาวะในการบริหารความมั่งคั่งครับในโลกนี้เราน่าจะเห็นมาเป็นร้อยเป็นพันเคสสตั๊ดดี้แล้วที่ว่าคนคนหนึ่งได้รับความมั่งคั่งมาความร่ำรวยมาอาจจะด้วยความบังเอิญหรือความโชคดีอะไรก็ตามนะครับแต่เขาไม่ได้มีวุฒิภาวะที่แข็งแกร่งพอในการรับมือกับความมั่งคั่งนั้นไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับเงินชื่อเสียงอำนาจจะดึงตัวตนที่แท้จริงของคนคนนั้นออกมาเสมอและมันจะกลายเป็นปัญหาทันทีถ้าคนคนนั้นไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือครับมันจะเปรียบเสมือนการที่คุณผู้ฟังไม่ได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งพอแล้วก็ไปยกน้ำหนักที่มันเยอะๆสุดท้ายเป็นไงครับเจ็บบ้างกล้ามเนื้อฉีกบ้างเล่นต่อไม่ได้บ้าง
ชีวิตจริงคือแบบนั้นครับดังนั้นโชคจะดีหรือจะเป็นโชคที่มาแล้วก็ไปขึ้นอยู่กับว่าคุณเตรียมตัวพร้อมขนาดไหนบางครั้งโอกาสในชีวิตคุณอาจจะควบคุมไม่ได้ครับนอกเสียจากว่าพาตัวเองไปอยู่รอบๆที่มีโอกาสเหล่านั้นอยู่แต่โอกาสมันจะเข้ามาเมื่อไหร่คุณก็อาจจะยังตอบไม่ได้แต่คุณตอบได้แน่ๆว่าในตอนนี้คุณเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยังตอนนี้คุณผู้ฟังเตรียมตัวพร้อมสำหรับความสำเร็จที่จะเข้ามาแล้วหรือยังครับถ้ายังค่อยๆพัฒนาตัวเองครับมันทำได้ครับค่อยๆฝึกแล้วเดี๋ยวมันก็จะพร้อมเองข้อต่อไปครับ Inspiration is the ultimate tool for doing good แรงบันดาลใจคือเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างยิ่งในการที่จะทำให้มนุษย์ทำสิ่งดีๆคำว่าแรงบันดาลใจนะครับต้องยอมรับว่าเราอาจจะมองข้ามสิ่งนี้กันไปบ้างในช่วงทุกวันนี้แต่จริงๆแล้วถ้าคุณผู้ฟังไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรสักอย่างคุณก็ไม่อยากทำสมมุติผมอยากให้คุณผู้ฟังขยันทำงานหนักถ้าอยู่ดีๆผมไปชี้แล้วก็บอกว่าคุณต้องทำงานหนักคุณจะต้องตื่นเช้ามาวิ่งคุณจะต้องตื่นมาทำงาน10ชั่วโมงแล้วห้ามเลิกงานก่อนคุณอยากทำไหมครับไม่อยากจริงไหมครับแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มมีแรงบันดาลใจที่จะทำงานหนักด้วยตัวเองเท่านั้นแหละผมจะแทบไม่ต้องไปสั่งอะไรเลยคุณทำได้ด้วยตัวเองนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับหากคุณต้องการสร้างคนหรือสร้างชีวิตจงให้แรงบันดาลใจกับคนอื่นและตัวท่านเองแรงบันดาลใจถึงแม้มันจะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดระหว่างการเดินทางแต่มันเป็นช่วงที่สำคัญมากในช่วงแรกเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างความสำเร็จที่ผ่านมาในชีวิตคุณผู้ฟังนะครับมันเกิดมาจากช่วงเวลาหนึ่งที่คุณมีแรงบันดาลใจและคุณก็ตัดสินใจที่จะลงมือทำนั่นแหละครับระหว่างแรงบันดาลใจกับการลงมือทำสิ่งนี้มันจะเชื่อมโยงกันในช่วงแรกเริ่มจงให้แรงบันดาลใจผู้อื่นจงสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นผลลัพธ์จากการลงมือกระทำด้วยความตั้งใจจริงเองปรัชญาข้อนี้ครับจะทำให้คุณมีพลังงานในการเอาไปแก้ปัญหากับชีวิตมหาศาล Problem solving beats complaining การลงมือแก้ปัญหาย่อมดีกว่าการพร่ำบ่นครับดังนั้นอย่าบ่นนั่นเองครับสำหรับข้อนี้สำคัญมากนะครับคุณเรนดี้ เพาชบอกว่ามนุษย์หลายคนมากที่เสียเวลาไปกับการพร่ำบ่นทุกๆครั้งที่พวกเขาใช้เวลาไปกับการพร่ำบ่นเขาเสียพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยลองสังเกตดูครับเวลาที่เราแอบบ่นนะครับเรามักจะรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมเราจะรู้สึกว่าโอเคไม่ทำอะไรละในเมื่อปัญหามันเกิดบ่นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองสบายใจมากขึ้นแต่ปัญหานั้นได้รับการแก้ไขหรือไม่ครับเป็นเหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยดังนั้นการลงมือแก้ไขปัญหาจะดีกว่าการบ่นเสมอการบ่นแทบจะไม่ได้มีข้อดีอะไรเลยครับนอกเสียจากว่าทำให้คุณได้หันหน้าหนีจากปัญหาซึ่งมันอาจจะดีแค่ตอนนั้นแต่หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมนั่นเองเวลาเจอปัญหาอย่าเพิ่งบ่นครับได้โปรดเพราะผมจะนำบทเรียนหนึ่งจากหนังสือ The Secret of Millionaire Mind ของคุณ T. Harv Eker คนรวยเวลาเจอปัญหาเขาจะหาโอกาสและลงมือแก้ปัญหาแต่คนยากจนวงเล็บทางความคิดนะครับเวลาเจอปัญหาจะพร่ำบ่นแล้วก็บ่นแล้วก็บ่นจนสุดท้ายเขาก็ยังย่ำอยู่ที่เดิมหรือเดินถอยหลังด้วยดังนั้นครับ problem solving จะดีกว่าการ complaining การแก้ปัญหาจะดีกว่าการพร่ำบ่นเสมอครับอันนี้ไม่มีข้อแม้ใดๆปรัชญาข้อต่อไป if you wait long enough people will surprise and impress you หากคุณรอและมองข้อดีของผู้อื่นเป็นอีกไม่นานผู้คนรอบข้างจะทำให้คุณประหลาดใจและรู้สึกมหัศจรรย์ในข้อนี้จะเกี่ยวโยงกับความสุขด้านความสัมพันธ์ครับไม่ว่าในชีวิตนี้คุณผู้ฟังจะมีปัญหาความสัมพันธ์กับใครก็ตามลองใช้ทริคนี้ดูครับแล้วจะทำให้คุณมีความสุขสำราญในชีวิตด้านนี้มองข้อดีของคนอื่นมากกว่าข้อเสียครับและผมเชื่อว่าในชีวิตเรานะครับทุกคนที่เราเจอล้วนมีข้อดีบางอย่างที่คุณถ้าหากค้นหาดีๆมันเจอนะครับเพียงแค่ว่าเวลาเจอข้อเสียเรามักจะไปโฟกัสตรงนั้นมากกว่าเท่านั้นเองลองเปลี่ยนดูครับเพื่อนของคุณครอบครัวของคุณเพื่อนร่วมงานถ้าเขามีข้อดีโฟกัสที่ข้อดีของเขาแล้วถ้าคุณมองข้อดีของเขาบ่อยๆเขาก็จะรู้สึกดีกับคุณด้วยเชื่อไหมครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับถ้าให้ผมอธิบายแบบวิทยาศาสตร์มันอาจจะดีนิดนึงก็คือทุกๆครั้งเวลาเราโฟกัสสิ่งที่มันดี
คลื่นความถี่สมองที่เป็นส่วนของแกมมาที่มันจะเป็นคลื่นที่มันดีๆนะครับไม่ใช่คลื่นแบบเบต้าอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ดีนะครับยกตัวอย่างเช่นการขอบคุณความสุขอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสจะเป็นอารมณ์ขั้นสูงครับทางวิทยาศาสตร์นะครับและเจ้าอารมณ์ขั้นสูงนี้มันมีคลื่นความถี่ของมันอยู่แล้วเจ้าคลื่นความถี่นี้มันส่งต่อกับคนอื่นได้นั่นหมายความว่าทุกๆครั้งที่คุณผู้ฟังโฟกัสที่ข้อดีของคนอื่นเจ้าคลื่นความถี่ที่เป็นอารมณ์ด้านบวกจะส่งต่อไปที่เขาด้วยแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาก็จะรู้สึกดีกับคุณผ่านคลื่นความถี่นั้นอันนี้มันอาจจะดีฟระดับหนึ่งแต่ผมอธิบายได้ครับว่าชีวิตของเรามันมีคลื่นความถี่รอบตัวอย่างไฟฟ้าเราไม่เคยมองเห็นแต่ถ้าไม่เชื่อลองเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟดูแล้วคุณก็จะไม่สงสัยเลยว่าไฟฟ้ามันมีจริงหรือไม่แบบนั้นเลยครับลองฝึกที่จะมองข้อดีของคนอื่นแล้วชีวิตของคุณจะมีแต่คนต้อนรับไปทุกคนทุกแห่งไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใดปรัชญาข้อต่อไปครับ Experience is what you get when you didn't get what you wanted ข้อนี้แปลได้แบบนี้ครับประสบการณ์คือช่วงเวลาที่คุณไม่ได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนั่นจะเป็นช่วงเวลาที่ประสบการณ์สอนคุณได้ดีที่สุดครับข้อนี้ผมว่าจริงๆแล้วประสบการณ์ของความผิดหวังมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดแต่มันสอนคุณได้ดีนะครับมันจะสอนคุณได้ดีเสมอลองย้อนกลับไปในตอนที่เราอาจจะยังเป็นเด็กตอนเริ่มเป็นวัยเรียนตอนเริ่มทำงานส่วนใหญ่แล้วเรามักจะไม่ชอบความผิดหวังแต่สิ่งที่จะสอนเราได้ดีที่สุดมักจะเป็นบทเรียนที่เกิดขึ้นจากความผิดหวังครับสิ่งนั้นคุณแรนดี้เพาส์เรียกว่าประสบการณ์เก็บประสบการณ์เยอะๆยิ่งล้มเหลวบ่อยยิ่งผิดหวังบ่อยเรียนรู้จากมันเยอะๆแล้วเดี๋ยวคุณจะเก่งกว่าคนทั่วไปเพราะคุณเลือกที่จะเรียนรู้กับมันนั่นเองซึ่งประสบการณ์เหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเสมอจนถึงช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านครับปรัชญาข้อนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวินัยชีวิต The best shortcut is the long way which is basically towards work hard ทางลัดของความสำเร็จคือการเดินทางที่ยาวไกลพูดง่ายๆก็คือมันไม่มีทางลัดและสองคำที่คุณจะต้องจำก็คือ work hard ครับภาษาไทยก็คือจงทำงานหนักไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับสำหรับการสร้างความสำเร็จในชีวิตทำงานหนักเรียนรู้ให้หนักพัฒนาตัวเองให้หนักอ่านหนังสือให้หนักพัฒนาความเชี่ยวชาญของตัวเองพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้หนักมันเท่านั้นเลยครับมันไม่หวือหวามันไม่เซ็กซี่มันดูไม่มีทางลัดมันดูเหนื่อยลำบากมากเลยแต่โลกเราให้ความสำเร็จมันเป็นกฎแบบนี้ครับความสำเร็จมันไม่ง่ายครับมันเป็นเรื่องยากแต่เพราะมันยากชีวิตของพวกเราถึงยังมีความหมายอยู่แล้วการทำงานหนักเนี่ยแหละครับมนุษย์ไม่ได้กลัวการทำงานหนักเลยคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับคุณไม่ได้กลัวเหนื่อยคุณไม่ได้กลัวการทำงานหนักแต่คุณกลัวว่าเมื่อคุณทำงานหนักไปแล้วสิ่งนั้นใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่าคุณกำลังกลัวว่าเมื่อคุณทำงานหนักแล้วต้องการประสบความสำเร็จคุณจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตได้หรือเปล่าคุณไม่ได้กลัวการทำงานหนักครับเพราะถ้าคุณรู้ว่าคุณทำงานหนักไปเพื่ออะไรปณิธานในชีวิตของท่านคืออะไรคุณจะไม่กลัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในทุกวันนี้เรามองเห็นความสำเร็จกันง่ายใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกแต่สิ่งเดียวเลยการทำงานหนักเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องแลกคนรุ่นใหม่อย่างรุ่นผมเองนะครับอยากประสบความสำเร็จคิดแล้วว่าชีวิตนี้จะต้องประสบความสำเร็จแต่ถามว่าบางคนอยากสำเร็จแต่ไม่กล้าแลกคำว่าแลกในที่นี้คุณอาจจะต้องแลกเวลาบางส่วนไปกับการพัฒนาตัวเองอ่านหนังสือทำงานหนักมันคือการแลกครับบางคนไม่กล้าแลกแต่หวังว่าจะประสบความสำเร็จคำถามคือแล้วถ้าเป็นแบบนั้นความสำเร็จจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ไม่ใช่ไหมครับนอกเหนือจากโชคชะตานำพาหรือถ้าโชคดีคุณประสบความสำเร็จคุณก็ไม่อาจที่จะรักษาความสำเร็จนั้นไว้ได้เพราะคุณไม่มีเจ้าคำว่า work hard นั่นเองจงทำงานหนักครับนี่คือปรัชญาที่สำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จในชีวิตข้อต่อไปที่ผมจะพูดถึงครับ three words of advice tell the truth three more all the time ถ้าจะแปลนะครับคำแนะนำที่สำคัญอย่างยิ่งในชีวิตพูดความจริงทุกเวลาครับเท่านั้นเลยครับเมื่อคุณพูดความจริงคุณไม่ต้องปิดบังอะไรเมื่อคุณพูดความจริงคุณจะสบายใจเมื่อคุณพูดความจริงคุณจะไม่ต้องเจอปัญหาจากการที่ความไม่จริงหรือสิ่งที่คุณโกหกมากลายเป็นระเบิดเวลาในชีวิตถ้าคุณพูดความจริงชีวิตของคุณจะไม่ต้องจดจำอะไรที่มันเป็นเรื่องโกหกถ้าคุณพูดความจริงครับข้อนี้สำคัญมากนะครับคุณผู้ฟังมันจะเป็นอีกปรัชญาชีวิตหนึ่งที่จะทำให้คุณค้นพบกับความสุขแล้วไม่ต้องพบกับความระแวงหรือความไม่เชื่อใจกับผู้อื่นและคุณจะได้ความเชื่อใจจากผู้อื่นกลับมาด้วยการพูดความจริงครับ
รืออย่างน้อยอย่าโกหกเรื่องการพูดความจริงนะครับมันจะเกี่ยวโยงกับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเวลาคบหากับใครได้โปรดครับอย่าโกหกเพราะคนที่เจ็บปวดที่สุดบางทีอาจจะไม่ใช่คนที่คุณไปโกหกครับอาจจะเป็นคุณเองที่โดนคำโกหกนั้นกลับมาทิ่มแทงตัวเองสิ่งนี้มันทำลายชีวิตคนมันนับไม่ถ้วนแหละครับมันทำลายความสัมพันธ์มันทำลายความสุขมันทำลายความเชื่อใจรวมไปถึงการทำลายผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอย่าได้โกหกครับพูดความจริงข้อต่อไปครับ if you lead your life the right way the dreams will come true แต่ได้แบบนี้ครับหากท่านใช้ชีวิตตามคันนองครองธรรมที่ถูกต้องความฝันของท่านจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนครับผมจะให้คุณผู้ฟังคิดตามแบบนี้แล้วกันครับผมจะโค้ชทุกท่านความฝันของท่านคืออะไรสิ่งที่ท่านต้องการคืออะไรลองคิดดูครับปณิธานในชีวิตอยากจะทำอะไรให้กับโลกใบนี้แล้วคุณจะต้องเป็นคนแบบไหนที่จะสามารถดึงดูดความสำเร็จนั้นมาได้ถ้าเป็นสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับมักจะมีคนมาถามว่าอยากมีเงินเดือน 50,000 อยากมีเงินเดือน 100,000 ผมถามไปเลยเอางี้อยากมีเงินเดือน 100,000 ต้องทำงานแบบไหนต้องมีนิสัยอย่างไรต้องมีความเป็นผู้นำแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับเงินเดือนระดับนั้นเพียงแค่คำถามนี่ครับก็ทำให้เขาได้ตื่นแล้วว่าทำไมเงินเดือนเขายังไม่ถึงแสนสักทีนี่แหละครับคือเรื่องความสำเร็จหากคุณผู้ฟังมีเรื่องความสำเร็จที่ฝันเอาไว้แล้วคุณจะต้องใช้ชีวิตแบบไหนล่ะถึงเหมาะกับความสำเร็จนั้นถ้าคุณตอบได้มาดูกันต่อแล้วทุกวันนี้คุณได้ใช้ชีวิตสอดคล้องกับภาพอุดมคตินั้นแล้วหรือยังถ้ายังก็แค่เปลี่ยนครับแค่พัฒนาค่อยๆทำไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไรหากวันนี้คุณยังไม่ได้ใช้ชีวิตให้เหมาะกับความสำเร็จนั้นสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงและฝึกฝนกันได้ครับแล้วผมกล้าเดิมพันครับหากคุณใช้ชีวิตได้ตามอุดมคติที่เหมาะสมกับความสำเร็จนั้นยังไงครับความสำเร็จมันก็เกิดเพียงแค่ว่าระหว่างทางอาจจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้างแต่ความสำเร็จมันเกิดแน่ๆไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับและสุดท้ายนี้ผมต้องขอสดุดีคุณแรนดี้พาวส์นะครับซึ่งศาสตราจารย์ท่านนี้ได้ส่งต่อปาฐกถาครั้งสุดท้ายให้กับนักศึกษาและการปาฐกถาหรือการเลคเชอร์นั้นได้ส่งต่อกับคนทั้งโลกครับและเขาก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบในเดือนกรกฎาคมปี 2551 นะครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกับ The Library Learn นะครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ตำราความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเราได้ใน Premium Content ในที่อย่างนั้นครับจะมีคอนเทนต์พิเศษที่ผมนำไปใช้ในการบรรยายมีเวิร์กช็อปงานสัมมนาและบางความรู้บางตำราเป็นความรู้ที่ผมอาจจะไม่สามารถเอามาพูดในที่สาธารณะได้เราเลยทำเป็นคอนเทนต์พิเศษไว้ใน Premium Content ครับหากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้ยกระดับความสำเร็จและพัฒนาตัวเองผ่าน Premium Content ของเราคุณผู้ฟังสามารถกดลิงก์ข้างล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ที่ www.thelibrarylearn.com ครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากอยากใช้เวลาเรียนรู้ปรัชญาชีวิตมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะวางคลิปต่อไปที่เหมาะกับทุกท่านไว้ให้นะครับและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสินขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ